สวัสดีครับเมาตอนที่106แล้วนะครับวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตเกมมิ่งเกียร์จากต่างประเทศแล้วก็ในไทยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีเกมมิ่งเกียร์ใหม่ๆเข้าไทยเพียบเลยนะครับมีหลายตัวให้น่าเสียตังค์มากๆแต่ตอนนี้เราไปเริ่มที่ข่าวของต่างประเทศก่อนนะครับเมาส์ใหม่จากโซวี2ตัวครับคือเจ้า FK1DW กับ ZA12DW นะครับซึ่งจุดเด่นสำคัญเลยคือเขามีการลดน้ำหนักนะครับอย่างภาพเนี่ยเป็นภาพเปรียบเทียบของเวอร์ชัน FK1DW เวอร์ชันไซส์ L นะครับไซส์ใหญ่เปรียบเทียบกับตัวก่อนนะครับ FK2DW ซึ่งเป็นไซส์ M เป็นไซส์กลางนะครับแต่น้ำหนักต่างกัน10 กรัมนะครับเวอร์ชันใหม่เนี่ยหนัก55 กรัมนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขยืนยันว่าโซวีทำเมาส์เบาได้ไหมทำได้นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ทำนะครับแล้วก็สีครับมีสีใหม่สีตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสีเกรย์นะครับมันจะออกแนวเป็นเทาๆขาวๆนวลๆหน่อยซึ่งผมคิดว่าเป็นสีที่สวยเหมือนกันนะครับแล้วก็ผิวเคลือบครับเขาเป็นผิวเคลือบแบบใหม่ที่น่าจะหนึบกว่าเดิมแน่นอนนะครับเอาจริงๆนะครับจากเรื่องของสีเรื่องของน้ำหนักที่เบาลงคิดว่าเวอร์ชันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเอาจริงผมเฝ้ารอการปรับปรุงของเวอร์ชัน EC มากกว่านะครับคิดว่า EC เวอร์ชันน้ำหนักเบาน่าจะได้รับความนิยมมากๆนะครับคิดว่าถ้าเกิดหนักประมาณ50 กว่ากรัมเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับเมาส์จากแบรนด์ซูวีแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีแท่นชาร์จไร้สายเหมือนเดิมนะครับก็การที่ใส่แท่นชาร์จไร้สายแล้วยังทำน้ำหนักได้55 กรัมได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะข่าวต่อไปครับเมาส์ใหม่จาก Logitech ครับ G305X นะครับ Super Light ซึ่งเขาได้นำรูปทรงไข่ครับรูปทรงเอกลักษณ์ของเขานะครับมาปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่55 กรัมเซนเซอร์เนี่ยใช้เป็น Hero 44K นะครับแล้วก็ค่า IPS อยู่ที่678ซึ่งถ้าเกิดเราพิจารณาเรื่องเซนเซอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เซนเซอร์รุ่นท็อปเท่าไหร่นะครับอาจจะเทียบ3950ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่การที่ได้นำรูปทรงเดิมมาปรับปรุงใหม่ลดน้ำหนักนะครับปรับปรุงเรื่องของเซนเซอร์คิดว่าก็น่าจะถูกใจแฟนๆเมาส์ทรงรูปไข่ได้หลายคนอยู่แล้วล่ะตัวนี้นะครับ 305X Super Light น่าจะเป็นเมาส์ทรงรูปไข่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับข่าวต่อไปจากแรมซูนะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Tron V2 นะครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นเวอร์ชั่นสีดำแดงไปใช่ไหมครับอันนี้เขาก็มีเป็นเวอร์ชั่นสีม่วงมาแล้วซึ่งม่วงตัวเนี้ยมันจะออกแนวเป็นม่วงเมทัลลิกหน่อยนะน่าจะมีความเล่นกับแสงหน่อยนะครับก็ไปดูวิดีโอเปิดตัวกันแล้วก็ผมได้มีโอกาสได้ดูแข่ง Valorant นะครับงาน Master London นะครับผมก็ชอบดู Gaming Gear ของทีมต่างๆเนอะก็จะมีของ EDG นะครับที่ผมตามดูคนนี้ครับคังเป็นโปรเพลเยอร์จากจีนที่ผมชอบที่สุดและชอบสไตล์การเล่นของเขานะครับแล้วก็คนนี้เอกลักษณ์มากๆเขาจะใช้เมาส์ของ Waxy NP01S มาทุกเวอร์ชันนะครับใช้แต่ตัวนี้ตลอดนะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้เขาก็ใช้เป็นเวอร์ชัน3นะครับเวอร์ชันล่าสุดสังเกตตรงตัวรับมันจะเป็นแท่นๆนะครับก็จะรับสัญญาณได้ดีกว่านะครับแน่นอนผมรีวิวตัวนี้ไว้แล้วนะครับอยากจะให้เพื่อนๆไปดูรีวิวก่อนคือมันเป็นเวอร์ชันที่มีการปรับปรุงจากรุ่นก่อนปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกๆด้านเลยนะครับแล้วก็ผมกล้าพูดได้ว่ามันเป็นเมาส์ทรงไฮบริดที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับข่าวต่อไปจากแบรนด์ไซร็อกนะครับแบรนด์ในตำนานที่ผมรักมากๆนะครับเขาก็มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเมาส์ใหม่ของเขานะครับซึ่งจะวางจำหน่ายวันที่23 มิถุนายนนี้นะครับก็คือเจ้า V6S แล้วก็ V8S นะครับตอนแรกผมได้ยินคำว่า S คิดว่าจะเป็นเวอร์ชันที่มีขนาดเล็กหรือเปล่าเพราะส่วนมากเมาส์ตัวไหนที่เติมคำว่า S เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นมินินะครับแต่ตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นปรับปรุงนะครับในการเติม S คืออย่างตัวเนี้ยครับ V6S นะครับก็เป็นเซนเซอร์เวอร์ชันใหม่ครับคือ Next One นะครับ MCU ก็ใช้เป็น Nordic Series 54อยู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลของเวอร์ชัน V8S นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนจะมีน้ำหนักมากกว่าเดิมประมาณ4 กรัมนะครับแต่ก็จะได้เซนเซอร์ใหม่แล้วก็แบตที่มากกว่าเดิมพอสมควรเลยคิดว่ามันก็คือ V8 เวอร์ชันอัปเกรดแหละนะครับซึ่งเมาส์ V8 อย่างที่เพื่อนๆเคยรู้นะครับผมชอบเมาส์ตัวนี้มากๆเป็นรูปทรงที่แปลกมากๆแล้วก็เมาส์เบามากๆคิดว่าการอัปเกรดให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นก็ต้องโดนเช่นกันครับแล้วก็เท่าที่ผมเช็คล่าสุดนะครับในร้านของพี่จีนะครับร้านนี้จริงๆผมคุยกับแกมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องครับเขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ยครับเราสามารถสั่งซื้อเจ้า Cyrock V8S ได้แล้วนะครับผมก็แอบสั่งซื้อมาแล้วนะครับคิดว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าอันนี้พูดตามตรงเลยนะCyrock V8 แม่งเป็นเมาส์ที่ผมโคตรชอบเลยชอบทุกอย่าง
แล้วก็เนี่ยมันคือการปรับปรุงอ่ะผมคิดว่าก็ไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าจะมาป้ายยาแล้วกันอันนี้ผมบอกเลยผมจะป้ายยาเพื่อนๆนะครับผมชอบอะไรผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองใช้ได้ชอบตามผมเหมือนกันนะครับตัวนี้จะรีวิวครับก็รอดูแล้วกันนะครับข่าวต่อไปจากนินจาโซ่ครับคิดว่ามันคงไม่ใช่ข่าวละมันเป็นแค่การนับถอยหลังนะครับคิดว่าเจ้า Ninjaso V3 นะครับน่าจะใกล้วางขายในไทยแล้วล่ะนะครับจากร้านไมมอนะครับคิดว่าเขาน่าจะติดต่อกันอยู่นะแล้วก็แน่นอนมันมีการปรับปรุงที่ดีกว่าเดิมมากๆนะครับตามข้อมูลล่าสุดเนี่ยหนักอยู่ที่40 กรัมนะครับถือว่าโคตรเบานะครับแล้วก็เซนเซอร์ M Ninja 2 Pro 45K นะครับแล้วก็โหมดการใช้งานครับสามารถรีดค่า FPS ได้ถึง 22,000 นะครับซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในปัจจุบันนะครับคือเราจะเห็นจากเมาส์ของ ATK มันจะรีดได้ถึง 20,000 แต่เนี่ย 22,000 ครับถือว่าท็อปกว่านะเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดเราดูในเรื่องของสเปคเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นเมาส์ท็อปสุดของจีนในตอนนี้แล้วนะครับก็รอแล้วกันนะครับว่าไมมอสจะประกาศเมื่อไหร่นะครับไปที่พอซ่านะครับแบรนด์คนขยันสาขาเกาหลีของเรานะครับเขาก็ได้เปิดตัวเมาส์ใน Pro Series นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีเวอร์ชันบัสใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเวอร์ชัน Stack แล้วก็ตอนนี้ครับล่าสุดคือเวอร์ชันของน้องจิงนะครับในทีม Paper Rex นะครับถ้าเราดูจากรูปทรงอ่ะมันจะมีความคล้ายๆกับ HTS Plus นะครับซึ่งจริงเขาเคยใช้เมาส์รุ่นนี้มาก่อนก็เจ้าเวอร์ชันตัวเนี้ยก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก HTS Plus นะครับก็สัดส่วนและหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ล่าสุดเลยนะครับเมาส์ Innovation นำเข้ามาขายแล้วนะครับเราสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับในเวอร์ชันจริงนะครับราคาก็ตามนี้เลยแล้วก็เวอร์ชัน Susanto X ก็เติมของแล้วเช่นกันนะครับเวอร์ชัน Jason ในทีม Purple Rex ครับสามารถหาซื้อได้ส่วนเวอร์ชัน Buzz กับ Stack นะครับคิดว่าไม่เกินปลายเดือนนี้ครับเราน่าจะได้ซื้อกันนะครับก็เก็บตังค์รอครับ Mouse Innovation นำเข้ามาขายเกือบทุกรุ่นเลยข่าวใหม่จากร้าน Mouse Innovation นะครับเจ้า WL Mouse Beat G นะครับทั้ง3ไซส์วางขายใน Mouse Innovation แล้วนะครับแล้วก็ที่อยู่ในมือผมคือเวอร์ชัน Max นะครับเวอร์ชันไซส์ใหญ่สุดนะครับซึ่งทั้ง3ไซส์นี้ครับก็มีการโคน Final Mouse หมดเลยนะครับทั้งไซส์คลาสสิกไซส์มีเดียมแล้วก็ไซส์ Small ครับมันก็เปรียบเทียบกับมินิมีเดียมแล้วก็ไซส์ Max นะครับโคน Final Mouse ผมคิดว่าก็อาจจะพูดได้ว่า 100% นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่มี Final Mouse มาเปรียบเทียบเนาะผมขอพรีวิวคร่าวๆของเจ้า Beat G ตัวนี้แล้วกันนะครับคือมันจะเป็นเวอร์ชันบัดเจ็ตที่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้เขาจะมีดราม่าเรื่องล็อตที่ส่งให้พวกนักรีวิวมันจะมีเรื่องของ QC ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยเขามีการเช็ค QC ใหม่นะครับแล้วก็เฟิร์มแวร์อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วผมได้ลองใช้เมาส์ตัวนี้ประมาณ4ชั่วโมงนะครับเมื่อคืนใช้ประมาณ4ชั่วโมงรู้สึกว่าผมพยายามจะหาว่ามันเจอปัญหาอะไรไหมจะได้แจ้งเขาได้เท่าที่ได้เล่นประมาณ 4-5 ชั่วโมงไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเรื่องของเซนเซอร์หลอนไม่เจอนะครับเรื่องของการคลิกที่ไม่ค่อยเสถียรก็ไม่เจอนะครับแต่ตลอดระยะเวลาการใช้งาน 4-5 ชั่วโมงค่อนข้างประทับใจครับคือน้ำหนักมันเบามากนะครับแล้วก็วัสดุดีมากวัสดุตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนนะครับมันจะมีความคล้ายๆกับพลาสติกผสมนะครับพลาสติกผสมมันจะมีความเงาๆหน่อยแล้วก็สีจะมีเวอร์ชันพิเศษด้วยก็จะราคาแพงกว่านี้นิดนึงนะครับก็ลองไปเลือกเอาละกันแต่กล้าพูดได้ว่ามันเป็น WL Mouse ที่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายมากราคาโคตรน่าซื้อเลยนะครับแล้วก็คุณภาพที่ใช้งานมาถือว่าคุณภาพดีมากๆนะครับก็ใครไม่อยากรอรีวิวไปสอยก่อนได้เลยนะครับก่อนของจะหมดนะรวมถึงแผ่นรองเมาส์จากแบรนด์มิซุกินะครับซึ่งเขามีเวอร์ชันใหม่แล้วให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาประมาณนี้ครับสวยมากนะครับก็เวอร์ชันโคคุนะครับมีทั้งแผ่นกระจกแล้วก็แผ่นผ้านะครับก็ราคาบัดเจ็ตเหมือนกันนะครับไปสอยกันได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อของสินค้าทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ไปจิ้มกันได้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเราด้วยแล้วก็แน่นอนครับผมรีวิวไว้แล้วทั้ง2รุ่นนะครับเจ้า A9 Air Plus นะครับเมาส์ที่โคลน G Pro ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ X1 Air Plus นะครับเมาส์โคลน Viper V4 Pro ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับลงรีวิวไว้แล้วก็2ตัวเนี้ยเอาจริงๆนะชอบตัวไหนไปตัวนั้นชอบทรงแบบไหนไปตัวนั้นนะครับแล้วก็อยากให้มีติดบ้านไว้ทั้ง2ตัวนะครับไปดูรีวิวกันก่อนว่ามันดีแค่ไหนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะมีลดราคาเยอะพอสมควรแล้วก็ผมทิ้งช่องทางการซื้อไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็เมาส์ใหม่จากแบรนด์ Echo ครับซึ่งผมเพิ่งลงรีวิวไปนะครับ Echo นะครับอันเนี้ยเอาจริงแม่งเป็นตัวที่ผมอยากป้ายยามากๆนะครับเพราะว่าราคาดี1เลยคือราคาดีนะครับ2เลยคือวัสดุดี3เลยคืองานประกอบและงานออกแบบดีมากนะครับยังไงไปดูรีวิวเต็มก่อนยังไม่ต้องเชื่อที่ผมเล่าก็ได้นะครับไปดูรีวิวเต็มแล้วก็ลองดูว่ามันตรงจริตกับเราไหมนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้เสียตังค์ครับ Echo ครับข่าวต่อไปจากแบรนด์รันนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเขาได้เปิด Pre-launch นะครับสำหรับเจ้า NXY 60เป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ของเขานะครับแล้วเขาใช้คำว่า World First Light Guide RT Optical Switch นะครับ Full Aluminum Keyboard จากที่ผมทำความเข้าใจของผมเองนะครับคือคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ
ใช้เป็นสวิตช์ออปติคอลนะครับแต่มันเป็นออปติคอลที่สามารถปรับค่าระยะการกดได้เหมือน Hall Effect นะครับคือคีย์บอร์ดแบบ Hall Effect อ่ะมันก็อาจจะมีเรื่องของการสัญญาณรบกวนของแม่เหล็กใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันใช้ออปติคอลมันก็จะไม่มีสัญญาณแม่เหล็กรบกวนแต่เราก็ยังสามารถปรับเรื่องระยะการกดแบบ Hall Effect ได้อยู่นะครับอันนี้เป็นข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็ทางรันเขาน่าจะทำได้เป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็2ข่าวสุดท้ายอันนี้ไม่มีหลักฐานนะครับเพียงแต่ว่าผมไปอ่านเจอมานะครับก็คือเจ้า Hitscan Hyperlight เวอร์ชัน2นะครับแน่นอนครับมีการปรับปรุงจากรุ่นแรกพอสมควรนะครับแล้วก็รูปทรงยังคงเป็นรูปทรงเดิมอยู่นะครับแล้วก็สวิตช์เขาใช้เป็นสปีดสวิตช์แล้วอันนี้น่าสนใจโคตรเลยก็Hyperlight คิดว่าหลายคนคงเคยจับแล้วน่าจะรู้ถึงสรรพคุณของเขานะครับแล้วก็การปรับปรุงเวอร์ชัน2เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องดีมากๆก็รอดูแล้วกันนะครับอันนี้มีแค่เป็นข่าวลืออยู่นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับจากแบรนด์รันนะครับ Rivertan V4 เวอร์ชัน GT นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากรุ่นแรกคือรัน Rivertan V4 เนี่ยเป็นเมาส์ที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยผมยกให้มันเป็นเมาส์แห่งปีนะครับรูปทรงวัสดุอะไรทุกอย่างดีหมดนะครับตอนเนี้ยเขาจะมีเป็นเวอร์ชันปรับปรุงนะครับเวอร์ชัน GT รูปทรงยังคงเป็นรูปทรงเดิมนะครับแต่สวิตช์จะเป็นสวิตช์แมกเนติกแล้วซึ่งอันเนี้ยมันยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับถ้าผมได้รับข้อมูลอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่จะรีบเอามาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับเพียงแต่รู้ไว้ว่าตอนนี้มันจะมีเป็นเวอร์ชันปรับปรุงแล้วก็สวิตช์ใช้เป็นสวิตช์แมกเนติกครับแล้วก็เมาส์เกือบทุกตัวในคลิปนี้นะครับตัวไหนที่สามารถสั่งซื้อได้ผมจะใส่ลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ทุกตัวนะครับใครสนใจตัวไหนก็ไปจับจองกันละกันนะครับประมาณนี้ครับสำหรับเมาส์ตอนที่106ครับคิดว่าเดือนนี้เราน่าจะใช้ตังกันเยอะเหมือนกันนะครับก็ใครเล็งตัวไหนอยู่หรืออยากจะดูรีวิวอะไรนะครับอยากให้พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับก็มาแชร์กันว่าใครสนใจตัวไหนแล้วอยากจะดูรีวิวตัวไหนครับ